พิจิตรนะครับก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำน่านนะครับก็มาชมบรรยากาศสถานีรถไฟพิจิตรนะครับนี่นะครับสถานีรางโค้งออกนะครับสถานีรถไฟพิจิตรนะครับก็ดูนะครับเป็นสถานีที่โค้งออกนะครับรางก็จะเอียงขึ้นนะครับเอียงอย่างนี้ขบวน111กรุงเทพ1ไทยนะครับทางจังหวัดแพร่ก็เป็นสถานีที่มีเอกลักษณ์นะครับ